ษนะครับพี่ มึงบอกกับกูตรงๆว่ามึงแค้นมันเป็นมดโง่สุดเลยมันเป็นฟิลแบบมันเป็นมดอ่อนแอแบบมันไม่มีวิธีจัดการกับมันอ่ะสวัสดีครับผมก็วันนี้พวกเราบอยเฟรนด์นะครับผมจะมาเล่าเรื่องผีให้ฟังกันเองทานโทษนะเสียงทุ้มทำไม ครับผมก็วันนี้พวกเราบอยเฟรนด์นะครับผมจะมาเล่าเรื่องผีนั่นเองก็จะเป็นประสบการณ์ตรงหรือเรื่องเล่าที่เคยได้ยินมานั่นเองใช่ครับ วันนี้เรามากันแค่5 คนครับผม ใช่ ครับผม เนื่องจากตะพึกติดภารกิจ ใช่ตะพึกติดภารกิจนิดนึงครับผม มาพูดถึงเรื่องผีกันดีกว่าจริงๆแบบว่าทุกๆคนใน5คนเนี่ยมีใครแบบเคยเจอผีไหม เห็นกับตาเห็นเจอกับตัว เจอจังๆเจอจังๆเจอจัง มันไม่เชิง มันไม่เชิงอ่ะ ของคุณกระชาเป็นไงวะ ของเราเหรอ ประสบการณ์ของพี่เป็นไง ของเราอ่ะไม่ได้เห็นแบบเป็นจริงเป็นจังคือน่าจะย้อนกลับไปก็น่าจะสมัยแบบอายุ19ช่วงนั้น18 19อุ้ยยังเปิดมามันก็เล่นกูเลย คนละป่า ปกติคุณแม่จะเป็นคนที่ชอบทำบุญเข้าวัดอย่างนี้ แล้วช่วงนั้นอ่ะ หลอนไปหมด คือเทอมแม่ก็แบบว่างๆเนี่ยลองไปแบบไปอยู่วัดไหมลองแบบไปแบบเขาจะมีแบบประมาณว่าไปบวช ไปบวชไปแบบไป เป็น ถื เน อน ใช่ไปถือศีลไปอะไรอย่างเงี้ย อ่า ไปอยู่อะไรประมาณนั้น แล้วด้วยความตอนนั้นเราเป็นเด็กเราก็แบบโอ้ได้เดี๋ยวแม่ก็บอกแม่ว่าโอ้โหได้เดี๋ยวแม่สบายมากจะไปกี่วัน14 วันเลยแม่อยู่ได้วันแรกมาจะร้องกลับ จะร้องกลับบ้านคือแบบโอ้มันน่ากลัวแล้วไปคนเดียวไงแล้วก็พอเราอยู่ไปได้สักพักหนึ่งเราก็เริ่มแบบชินปรับตัวได้ขึ้น แต่มีสิ่งหนึ่งที่มันไม่ชินตลอดเลยคือที่พักผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเขาจะต้องแยกกันของผู้หญิงนี่ก็จะแบบสว่างๆหน่อยเดินง่ายๆของผู้ชายก็จะต้องเดินขึ้นเขา มันจะต้องเดินขึ้นเขาไปประมาณแบบน่าจะประมาณโล2 โลตรง ไกล นั้น นะ ได้แล้วก็จะมีไฟตามทางเล็กๆปกติไป14 วันน่ะตื่นทันหมดเลยทุกวันแต่มีอยู่วันเดียวจำได้เป็นวันที่แบบรู้สึกว่าแบบขี้เกียจแบบอยากอะไรอย่างนี้คนอื่นเขาก็ลงไปข้างล่างลงไปแบบสวดมนต์ไปทำวัดไปกวาดใบไม้กันหมดแล้วนอนอยู่ข้างบนคนเดียวสบายคิดว่าได้เวลาตื่นแล้วตื่นมาไออาคารที่พักเนี่ยมันจะมีเหมือนเสาหินอ่อนเนี่ยเรียงกันอยู่ประมาณ 4-5 ต้นตรงกลางห้องเลยนะเป็นเสาเงา แปลกมันไม่ควรจะมีไหม ใช่มันมีเสาแบบเรียงเป็นห้องสี่เหลี่ยมมีเสาหินอ่อนเรียงกัน5 ต้นแล้วเสามันจะเงาแบบมองเห็นแบบใครเดินผ่านไปผ่านมาข้างนอกเห็นแล้วเราจำได้ว่าเราตื่นขึ้นมาเราบิดที่เกียจได้สักพักหนึ่งแล้วสายตามันเหลือบไปเห็นตรงเสาครับ อะไรอ่ะจงกรมเหรอ นั่นแหละสายตาเหลือบไปเห็นตรงเสาแล้วเราก็บังเอิญไปเห็นคนที่แบบนุ่งขาวห่มขาวเหมือนกับเราอะแต่เขาไม่ได้เดินกันนั่นเอง เขาขาไม่ติดพื้น เขาแบบเหมือนแบบมีดอลลี่อยู่ที่ขา เป็นสไลด์ออน สไลด์ออนแบบผ่านเสาไปเห็นเงาอยู่ในเสาทีละเสาแบบปุ๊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 บ ตอนนั้นเวลาเท่าไหร่ 9 โมงเช้า โอ้แต่เช้าเลยเหรอ เช้าเลย สว่างเลยเหรอ คือแบบตื่นมาแล้วก็แบบพอเห็นอย่างนั้นก็พยายามแบบลุกไปดูรอบๆที่พักว่าแบบมีใครอยู่ไหมแล้วมันไม่มีเลยทุกคนลงไปข้างล่างหมดแล้วมีเราแบบที่ขี้เกียจอยู่ข้างบนคนเดียว คิดว่าน่าจะโดนเตือนประมาณว่าแบบ เดี๋ยวว่า เกียรติเนี่ย พี่เห็นเท้าเขาหรือเปล่า ไม่เห็นคือ พี่ไงไม่เห็นเท้าอาจจะใส่ไอ้สกูตเตอร์อยู่ก็ได้ที่แบบมีล้อไหลไป บนเขาเนาะที่เดินขึ้นล แบบ ง สะดวกสบายแบบจะได้ไม่เมื่อยเวลาหลอกอย่างเงี้ย ไม่อยากรู้ว่าพอพี่เจออย่างนั้นนะพี่ทำไงต่ ข อ อบคุณมาก เจออย่างนั้นทำยังไงต่อใช่ไหมว่าอารมณ์ตอนนั้นมันไม่เหมือนในหนังเว้ยมันเหมือนในหนังที่เราดูแล้วเราจะแบบลนลานอ่ะมันแบบสิ่งที่กูเห็นในเสามันคืออะไรวะมันควรจะเป็นคนแต่คนไม่มีทางที่จะสามารถแบบดอลลี่ผ่านไปแบบวืดได้อะ เขาจะถ่ายสเก็ตบอร์ดอยู่ ก็เป็นไปได้สเก็ตถ่ายไม่ยากเท่าไหร่ทุย อันนี้คือรถอินเทอร์ทาวภาค 2เหรอ เราอะเป็นคนที่เจอไม่บ่อยแต่ถ้าเจอน่าจะเป็นครั้งนั้นที่แบบรู้สึกว่าจังๆที่สุดแล้วก็แบบก็ยังงงมาทุกวันนี้ว่าเอ๊ะโผล่มาอยากบอกอะไรวะ ก็คงไม่อยากให้ตื่นสายเปล่าแบบเพราะแบบมาถือศีลเงี้ย ขอโทษครับ ของบุญเป็นไงบ้างมีปะ ไม่เอาจริงคือบุญ อ่าฮะ ไม่เชื่อเรื่องผีไม่กลัวผีด้วยซ้ อ่า ำแต่เคยได้ยินจากรุ่นพี่มา อ่าฮะ เหมือนรุ่นพี่เขามีเพื่อนอยู่คนนึงใช่เขาก็แบบเล่าต่อกันมาเรื่อยๆนั่นแหละครับผมก็เหมือนเพื่อนรุ่นพี่เขาอะเข้าไปอยู่หอหนึ่ง อือหือ ข้างมหาลัยแห่งหนึ่งซึ่งเพื่อนรุ่นพี่เขาก็มีแฟน อืม ใช่ก็แบบก็ไปอยู่ด้วยกันเขาก็เรียนเขาไปเรื่อยๆนี่แหละจนแบบประมาณกลางๆเทอมหน่อยเขาทะเลาะกันทะเลาะแรงมากทะเลาะจนแบบขอเลิกอะไรกันอย่างเงี้ย อืม แฟนรุ่นพี่ทำใจไม่ได้ กระโดดลงไปข้างล่าง กระโดดตึก แต่ก็แบบก็ต้องมูฟออนต่อไปอีกวันไปทำบุญให้แฟน ก็มีหลวงพ่อเขาทักว่าเขาจะมาเอาไปอยู่ด้วยนะ ถ้าคืนนี้กลับไปนอนให้นอนใต้เตียง อย่าให้เขาเห็น
รุ่นพี่ก็โอเคจำเลยเพราะวันนั้นก็แบบรุ่นพี่ที่มาเล่าให้ฟังก็ไปด้วยกันก็เนี่ยรุ่นพี่เขาแบบโอเคจำแล้วพอถึงคืนนั้นเขาก็เตรียมหมอนเตรียมผมนอนใต้เตียงเลยพอถึงประมาณเที่ยงคืนได้มั้งครับก็ได้ยินเสียงเหมือนคนลากอะไรมาหน้าห้องแล้วค่อยเปิดประตูเข้ามา ประตู คือรุ่นพี่คิดว่าจะรอดแล้วผลสรุปคือตอนที่แฟนรุ่นพี่กระโดดลงไปเขาหัวลงอย่างเงี้ย อ๋อ แล้วเขาสิ่งที่ลากมาคือหัวเขาลากมาเรื่อยๆกับพื้น ซึ่งสรุปก็คือโดนรับอยู่ด้วย อ๋อเขามองเห็นนี่เพราะ ใช่ หัวลง เพราะหัวเขาปักลงไปอย่างเงี้ยแล้วหัวก็ลากมากับพื้น ก็ประมาณนี้แต่ส่วนตัวก็ไม่ได้กลัวอะไร เรื่องบุญก็จบแล้วนะ ใช่ประมาณนั้น แล้วคุณทะเลนี่คุณมีอะไรไหมเนี่ยกับเขา ครับมาคือเอาจริงต้องบอกก่อนว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยเห็นไม่ได้มีน่าจะไม่ได้มีเซนส์ด้านนี้ไม่เคยเห็นอะไรเลย ถึงจะอยู่ในหลายๆเหตุการณ์ที่เพื่อนเห็นหรือว่าคนรอบตัวเจอเราก็ไม่ได้เจออะไรอย่างนี้นะฮะก็มี ยังไง ล่า สิ สุด ครับ ปลายปีที่แล้วกับกองถ่ายอีกเรื่องหนึ่ง อือหือ ครับผมก็ทีมงานกองนั้นเองนะครับผม ครับ ก็เจอด้วยกัน2รอบผมก็อยู่ในเหตุการณ์2รอบนะฮะถ่ายทำกันที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ถ่ายกันถึงดึกถึงดื่นถ่ายกันถึงดึกถึงดื่นแล้วก็มันก็ต้องไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้แล้วก็ห้องน้ำก็อาจจะไกลนิดนึงจากตรงหน้าเซตผมไปแล้วต้องทำเป็นนักแสดงผมต้องรีบไปรีบกลับมานึกออกไหมแล้วเขาเพื่อนผมเนี่ยเขาเป็นทีมงานเขาก็เข้าไปก่อนเขาก็เจอ เฮ้ยมาใกล้ๆดิ มามอบดิ มามอบหน่อยดิ พี่รถมามอบดิ มามอบหน่อยดิวันนี้ดีฟอร์ แซม ขอแบบวันดีแบบน่ากลัวที่สุด นี่ทำแมวอะไรนี่ นี่กูตกใจจริง ทำมีเพื่อน ไป ไป จริง เจอกัน ไปจริงใช่ไหม เจอกัน ถึงไหนแล้วนะตะกี้ จริงเพื่อนเจอเพื่อนเจอ เพื่อนถามว่าห้องน้ำเนี่ยที่เขาบอกเขาเข้าไปก่อนแต่ว่ามันเป็นห้องน้ำเดี่ยวนะใช่ไหม มันเป็น ไม่ ห้อง ว่ากูไม่อยู่ในเรื่องกูระแวงวันกี้ดีก เป็นห้องน้ำเดี่ยวหมายถึง น้ำเดี่ยว มันเป็นห้องน้ำ แบ แบบ บ ห้องเดียวที่เราเข้าไปแล้วต้องแบบล็อกคนเดียว ที่แบบเขาต้องเข้าต้องเข้า ทีละคนอ่ะเข้าทีละคน ไม่มันเป็นห้องน้ำก็แบบห้องน้ำมอมันก็มีอะไรแล้ว อ๋อ อะไร โอเคโอเค ใช่หมายถึงว่าเขาเดินนำเข้าไปก่อน เขาออกไม่นี่คือเจอเขาตอนที่ ส่วนกัน เดินสวนกันออกมา นี่จะไปเข้าห้องน้ำเขาเดินออกมาแค่เขาเดินนิ่ง เขาก็ตันมาเลย เขาตันมาเลย อะไรอย่าง แล้ว เงี้ เราไม่ ย เอะใจเลย เราไม่เราก็เข้าไปเรารีบจะไปถ่ายต่ออ อ่า ไปเข้าห้องน้ำอะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วปุ๊บไปถ่ายงานต่อหน้าเสร็จ ครับ จนอีกวีคหนึ่งกลับมาที่โลเดิมแต่ว่าเนี่ยดึก อีกวิอีกเลย เขาก็มาเล่าให้ฟังว่า เจอนะ แบบหน้ากระจกตอนล้างมืออะไรอย่างงี้แบบยืนล้างมืออยู่แล้วก็มาแบบข้างๆอะไรอย่าง มา งี้ ซ้ำให้ ไม่ใช่ มาสับด้วยเหรอ เป็นหน้า อร่อยนะพี่นะ จริง ตัด อะไร สัก เลย ทีได้ไหมมันสักทีได้ไหมเอาเงี้ยเอาแบงค์20ไปแล้วก็อยู่นิ่งๆนะ คืนนี้ผมยังไม่ได้เลยพี่มันอร่อยนะ โอเค ได้เลยน้อง แล้วก็เป็นคนเนี้ยแหละ เพื่อนคนเนี้ยแหละที่ไปเจออีกทีกับกองเนี้ย โอ้โหเรียกว่าโผล่แบบอยู่ในกระจกข้างหลังแล้ว อ่า ต้องมีรีแอคแบบหันไปมองป่ะอย่างนี้ป่ะ ไม่ เขาบ แต่ อกว่าเขานิ่ง แล้วก็ ทำเป็นไม่เห็นอย่างนี้เหรอ ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เขาออกมาเราก็เดินสวนเข้าไปชิวๆ แต่พี่คือไม่เจออะไรเลย ไม่เจอ ไม่เจอเลย ครับ ขั้นคำถามระหว่างการเล่าสักนิดนึงแล้วกัน ครับผม ยังไง ครับ ดี ผมเลยจะถามพี่ๆทุกคนแล้วกันว่าสมมติถ้าแบบได้มีโอกาสไปบ้านผีสิงเนี่ย อ่าฮะ อยากจะชวนใครในกลุ่ม Be My Boyfriend 2ไป ไม่ใช่ทอมมี่อะ พูดอย่างนี้เลยเหรอ อืม ทำไมวะ ถูกแล้ว พี่ชายก่อนพี่ชาย เป็นเราเหรอ เป็นเราจะเอาทอมมี่ไป อ่า เพราะว่าคนอื่นมันไม่กลัวไง ซึ่งแบบเราสามารถเห็นได้บ่อยๆสำหรับคนที่ไม่กลัวไง แต่การจะไปเห็นโมเมนต์มึงปอดแหกอย่างเงี้ยกูไม่รู้จะไปหาดูได้ที่ไหนบ่อยๆไง พี่เลือกถูกแล้ว ผมไม่กลัวนะเว้ย เฮ้ยจริงเหรอ มึงกลัวหรือไม่กลัว ไม่กลัว อ่ะไม่กลัวกูไม่เลือก มันก็ไม่มีใครกลัวเลยเหรอเฮ้ยได้อยู่แก้ขัดได้อยู่ เอาไว้ได้แค่ไม่เคยเห็นแล้วก็ชอบดูหนังผีมาก แต่กลัว กลัวแต่ งั้น กลัว งั้นขอเปลี่ยนเป้า แผน พี่ ไม่ทัน จะพาผมไปผมก็อยากพาพี่ไปเหมือนกัน อ่า พี่น่าจะพาผมรอดออกมาได้ มันก็ไม่แน่แล้วอย่างทอมมี่อ่ะพาใครไปบ้าง ผมว่าผมต้องพาสิ่งที่มันสว่างที่สุดเข้าไป เฮ้ยยังไง ไม่ต้องบอกก็รู้อ่ะ อย่างน้อยเนี่ย ถ้าเราไปในบ้านผีสิงอ่ะ ความมืดไม่ทำร้ายเราเว้ยแต่ถ้าผมมีสิ่งนี้ เรามีไฟฉาย เอาเอฟเฟกต์นะเอฟเฟกต์เลย ไฟฉายนี่ไฟฉายเล็กๆจบเลยนะแต่ตอนการทำงานแขนออก ขอโทษนะครับพี่ โอ้ป๋า
คุณศิวัตรนะครับเป็น ผมก็อยากพาที่เข้าไปเหมือนกัน รอบ ผมรู้สึกว่าน่าจะมีอะไรสนุกๆใช่ครับผม คุณบุญ บุญเหรอพี่สี่แล้วกัน ตะพึก ตะพึกเอาตะพึกเข้าไปเพราะตัวใหญ่ดี ถ้าเจออะไรน่าจะบังได้ พลาดแล้ว เห็นกล้ามๆเหมือนกันโอ้โหตัวเซนซิทีฟจริง เคยเจอตอนที่สี่กว่า อย่างนี้เลยสี่บุ้งอย่างนี้เลยวันนั้นไปโอ้โหเขาได้บอกว่าดูแบบกล้ามๆเหมือนกันใช่ป่ะวันหนึ่งมันมีแบบว่าช่วงที่พักอยู่ใช่ไหมแล้วก็เราก็จะแบบไปกางเต็นท์เป็นโต๊ะสนาม โต๊ะสนาม สนามเดินป่านั่งกันอยู่ก็คุยกันคุยเล่นปุ๊บแล้วอยู่ๆก็ตกใจอะไรไม่รู้มีตัวหนึ่งเดินอยู่บนมือแล้วมดที่เขาตัวหนูก้มอ่ะผมไม่รู้ว่าพี่ซีมันไม่เคยเล่นหรืออะไรแบบตอนเด็กเพราะผมแบบเด็กต่างจังหวัดไงผมไปเล่นแล้วมันก็มันเป็นมดโง่สุดเลยมันเป็นมันเป็นมดอ่อนแอต้นกัดแล้วปัดก็ได้แต่พี่ซีแบบมันไม่มีวิธีจัดการกับมันอ่ะ ทอมมี่แล้วกัน ท ทอมมี่มีเรื่องเล่าอะไรไหม จริงเขามีเรื่องผีเยอะมากเว้ยนะบ้านที่ต่างจังหวัดคือเราไม่รู้เหมือนกันแบบแต่ว่าเหมือนทุกคนแบบเล่ามาตลอดว่าแบบจังหวัดบ้านทอมคือจังหวัดปราจีนบุรีใช่ไหมครับแล้วก็คือบ้านที่ทอมอยู่มันคือกาญจนบุรีแล้วซึ่งตรงนั้นมันเป็นสนามรบเลยเวลาแบบเขาฆ่ากันหรืออะไรเงี้ยตรงบ้านทอมมันเป็นที่ดินแบบเหมือนเป็นวัดเก่ามากๆแล้วตรงนั้นมันเป็นแบบป่าช้าหรืออะไรที่แบบเขาจะเอาศพมาฝังนะ สวย แล้วคือมันเป็นมาตั้งแบบหลายร้อยปีแล้วไงตั้งแต่บุตรทวดเลยแต่คือเขาก็แบบตั้งแต่คุณอาตั้งแต่เด็กๆเขาเจอกันมาตลอดเลย ตอนนั้นจำได้อนุบาล3ซึ่งในวัยเด็กเนี่ยเราก็จะถูกปลูกฝังให้มีความรับผิดชอบหนึ่งอย่างผมมีน้องชายอยู่1 คนก็ดูหนังกันอยู่ มันจะมีหน้าต่าง3 บานขวาบานหลังแล้วก็เนี่ยเป็น4 มุม หน้าต่างแต่ละมุม ใช่เป็นพี่น้อง2 คนด้วยความที่เกี่ยงกันอ่ะมันจะต้องแบบมีคนหนึ่งที่มันเกี่ยงกันปิด2 หน้าต่างใช่ปะปกติ ใช่ปกติพี่น้อง ปิด2 หน้าต่างแล้ววันหนึ่งก็จะแบบคนหนึงปิดหน้าต่างพอสลับกันก็เหมือนแล้ววันนั้นมันเป็นวันที่ผมจำไม่ได้ว่าผมปิดหน้าต่างเดียวหรือ2 หน้าต่างแล้วซึ่งหน้าต่างบ้านผมอ่ะมันจะเป็นตะข่ายเป็นตะข่ายก่อน เป็นมุ้งลวดมุ้งลวดเปิดมาแล้วก็แบบว่าเป็นเหล็กดัดอีกจะเป็นต้องเอามือล้วงเข้าไปเพื่อที่จะดึงเข้ามาแล้วมันจะฝืดๆหน่อยแบบว่าเสร็จปุ๊บตอนนั้นก็ด้วยอนุบาล3ก็เด็กๆไม่มีแรงอะไรเงี้ยก็แบบเหมือนเวลาดึงมันก็ดึงยากแล้วมันต้องปิดประมาณ3 บานหรือ4 บานก็ดึงปึ้งปิดแล้วก็มันมีบานหนึ่งก็เลยแบบดึงก็ดึงไม่เข้าตอนนั้นไม่มีสมาธินะมั้งเหมือนแบบคอนเซนเทรตหนักเลยแล้วหันมาดูแบบดึงปิดพอปิดเสร็จปุ๊บมันเป็นจังหวะที่แบบหันไปมองพอดีแล้วก็ปิดไอ้ตะข่ายปิดปุ๊บแล้วก็เป็นแบบสไลด์ผ่านหน้าเว้ย ดอลลี่อีกแล้วเหรอ ใช่ดอลลี่เว้ยเป็นดอลลี่ เหมือน แบบ กูเลยเนี่ยตัวเดียวกันปะเนี่ย แบบเหมือนเป็นคุมขาวๆอ่ะแล้วก็แบบสไลด์ผ่านแล้วทอมก็แบบตกใจเลยเว้ยทอมก็แบบกระโดดออกมาเลยแบบร้องอ่ะเฮ้ยแบบเจออะไรไม่รู้แล้วแบบบอกอาเว้ยแล้วซึ่งอาเขาก็แบบคิดว่าเราโกหกแต่มันคือแบบเขาคิดว่าเราโกหกเพราะเราเป็นเด็กเขาไม่เชื่อแต่คือมันเป็นภาพที่มันจำมากมาตลอดเลยอันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบเจอ ภาพจำชัดเจน ใช่ ผมไม่มีเรื่องเล่าผมขอเป็นคนโหวตให้คะแนนเรื่องเล่าแล้วกัน แต่ละเรื่องที่เราเล่า เรื่องของใครเนี่ยแบบว่าเด็ดสุดนะฮะ เต็มกี่กะโหลกเต็มกี่กะโหลก เรียงเลยไหม เต็ม5กัน เต็ม5 กะโหลกเต็ม5 กะโหลก พี่ชาก่อนเลย ผีดอลลี่ พี่ดอลลี่ วิชาผมให้3แล้วก็ของพี่บุญพี่ลากใช่ไหมลากมาผมให้ 4.75 เฮ้ เฮ้ ย ยโอ้โหโถเลย คนต่อไปนะครับผม ครับ พี่ทะเล เรื่องเพื่อนไม่น่าคบ เพื่อนไม่บอก จริงๆผมรู้สึกว่าของพี่ทะเลเนี่ยให้ 4.76 เลย เฮ้ย ได้ไงอ่ะ ผมให้เฉียดมาไม่เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเฉียดฉิวจะเห็นเลยไม่เห็นเลย ใช่แล้วมันใกล้ตัว แล้วมันใกล้ตัว แต่ของพี่ทอมผมให้ 2.1 พอ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่เหี่ยวจังอ่ะ คือผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องตอนเด็กๆไงมันแล้วแบบมันห่างไกลมานานแล้วผมรู้สึกว่าเรื่องมันยังแบบพวกเส้นเรื่องมันยังบางไปหน่อย มึงส่วนตัวกูเลยมึงส่วนตัวกูเลย มึงเถียงกรรมการไม่ได้นะเขา ขอถามนะเรื่องทะเลน่ากลัวไงเดี๋ยวพูดนี้มีอะไรน่ากลัว เขาเจอไงถ้าเขาเจอมันแย่เลยนะถ้าเขาเจอ ผมบอกแล้วเรื่องพี่เลนเนี่ยแบบน่ากลัวจริงเพราะว่าเขามีเดินเข้าประตูห้องน้ำแล้วคือแบบโหพี่ผีห้องน้ำอ่ะน่ากลัวอยู่แล้ว คือมึงชอบห้องน้ำของกู100 กว่าปี ลบกันตายกี่ร้อยศพฝั่งมึงชอบห้องน้ำ ผมเป็นกรรมการพี่ไม่ต้องพูด มึงมองหน้ากู ไม่จบ กูไม่จบมึงมองหน้ากูมึงบอกกับกูตรงๆว่ามึงแค้นกูมากที่กูเลือกฟันมึงไปเข้าเลยนะ
ไม่ใช่ผมอะชอบเรื่องผีห้องน้ำเป็นหลัก ถ้ามึงปิดหน้าต่างห้องน้ำอ่ะมาให้แล้ว ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์ Rose in the House ครับผม อยากบอกว่าพวกเราตั้งใจเต็มที่มากๆ ใช่ครับแล้วผมบอกเลยนะรถอินเดอะเฮาส์เนี่ย มีห้องน้ำด้วย อยู่ในห้องน้ำ น่ากลัวมากอันนี้น่ากลัว กับตัวเลย จริงบอกเลยนะว่าโรสเนี่ยปิดหน้าต่างด้วย นี่ย้อนยุคด้วย เป็นร้อยกว่าปีด้วย โอ้ยเอาเป็นว่าส่งมาขนาดนี้แล้วไปดูกันเยอะๆนะครับ ครับผม 5 กะโหลกเต็ม เจอกันครับ ๆเจอกันครับ ครับ